ก็เกรด1 RCL เริ่มคน2ไลท์คน2จั่วเหมือนเดิมเนาะเกรด1 RCL ออโต้เมื่ออยู่นี้เข้าสู่ช่องแวนการ์ดบายการ์ดบริษัทของกองการ์ดเรา1 ใบในซับหน่อยปีกสีขาวคอนติเนียช่องแวนการ์ดเมื่อได้ทำการไลฟ์เราสามารถจ่ายคอสโซบัส1แทนการทิ้งการ์ด1 ใบจากบนมือได้ปีกสีดำคอนติเนียช่องแวนการ์ดคู่แข่งยูนิตนี้จะไม่ถูกโจมตีโดยเดการ์ดเกียร์1ต่ำกว่าคู่แข่งอันนี้ออโต้เมื่อยูนิตนี้เข้าสู่ช่องแวนการ์ดนำเลือกการ์ด1 ใบในบายโซนของเราส่งกลับไปใต้กองแล้วก็บายการ์ดของกอง1 ใบใหม่ปีกสีขาวแอคช่องแวนการ์ด1 ครั้งต่อ1 เทิร์นเคาน์เตอร์บัส1ยูนิตนี้จะจบเทิร์นได้รับคริติคอลบวก1ปีกสีดำคอนติเนียช่องแวนการ์ดเมื่อยูนิตนี้โจมตีคู่แข่งมันสามารถคอทริกเกอร์ยูนิตมาป้องกันได้ในเกรด3เนาะอาร์เซลออโต้ช่องแวนการ์ดเมื่อเริ่มต้นเมฟเฟตของคุณนำการ์ด1 ใบในบายโซนขึ้นมือถ้านำขึ้นมือปลายการ์ดเป็นสุดของกองการ์ดปีกสีขาวคอนติเนียช่องแวนการ์ดในเทิร์นคุณยูนิตนี้ได้รับคริติคอลบวก1 power บวก 5,000 ปีกสีดำคอนติเนียช่องแวนการ์ดยูนิตทั้งหมดของคู่แข่งได้รับพลังลบ 5,000 คือถ้าการเอฟเฟกต์แค่ใบเดียวก็คือกันไม่ได้มันจะเป็นเอฟเฟกต์เหมือนบาโลแมกเนตอะที่ทิกสตาร์มันอยู่ 5,000 มันก็โดนลบเป็น0อะก็แค่อธิบายเกี่ยวกับปีกใช่ไหมปีกสีขาวจะเกิดขึ้นถ้าเกรดของในบายโซนของเรามีแต่เกรดที่เป็นเกรดเลขคี่ส่วนปีกสีดำจะเกิดขึ้นถ้าในบายโซนเรามีแต่เกรดเลขคู่ถ้าในบายโซนเรามีทั้งเกรดคู่กับคี่จะไม่ติดสักปีกนอกจากจะใช้เอฟเฟกต์ที่มันระบุว่าเจาะติดปีกแบบเจาะจงเลยก็นี่ก็อธิบายแบบง่ายๆนะอันนี้ออโต้ช่องเดการ์ดเมื่อมีการควบช่องบรรยากาศของเราสามารถจ่ายค่าคอสจ่ายค่าคอสบายยูนิตนี้จากสนามโจการ์ด1 ใบแล้วก็เอฟเฟกต์ออโต้เมื่อถูกบายในเทิร์นจนจบเทิร์นของคู่แข่งเราจะเป็นทั้งปีกสีขาวและปีกสีดำก็คือเอฟเฟกต์ของปีกสีขาวกับปีกสีดำจะทำงานทั้งหมดเลยไม่ถ้าเกรดเรามี1 2 3มันก็ยังติดทั้งขาวทั้งดำอยู่จนถึงเทิร์นถัดไปไปนี้แอคช่องเรียกการ์ดโซบลัส1ที่ทายยูนิตนี้โจการ์ด1 ใบเลือกการ์ด1 ใบในบายโซนที่มีเกรด0ของเราเกรดบวก1จนจบเทิร์นปีกสีขาวคอนติเนียช่องเรียกการ์ดและการ์เดียนยูนิตนี้รับ power บวก 5,000 ชิลบวก 5,000ออโต้ปีกสีดำออโต้ไม่ดีนี่เข้าช่องเรียกการ์ดจ่ายคอสโซบัส3ต่อจำนวนเรียกการ์ดที่มีเกรดเป็นเลขคู่ของเรา2 ใบเลือกยูนิตของแข่ง1 ใบพลังลบ 5,000 ถ้ามีเรียกการ์ดพลังเป็น0ในเอฟเฟกต์นี้ส่งกลับไปใต้กองแอคในช่องเรียกการ์ดคอสโซบัส1นำยูนิตนี้เข้าสู่โซจากนั้นเราจบการ์ด1 ใบเลือกการ์ด1 ใบในบายโซนการ์ดนั้นเกรดบวก1จนจบเทิร์นปีกสีดำคอนติเนียในช่องเรียกการ์ดยูนิตนี้จะไม่ถูกเลือกโดยเอฟเฟกต์ของคู่แข่งและจะไม่ถูกเลือกเป็นเป้าโจมตีของคู่แข่งได้แล้วก็กันโอเวอร์ลอดได้เนาะปีกสีดำออโต้ในช่องเรียกการ์ดเมื่อจบการต่อสู้ที่ยูนิตนี้ถูกบูสต์นำเรียกการ์ด1 ใบของเรากลับขึ้นมือได้จากโซหรือจากสนามถ้านำจากโซนำการนี้เข้าโซนี้ปีกสีดำออโต้เมื่ออยู่ดีๆเข้าสู่ช่องเรียกการ์ดเคาน์เตอร์โซชาร์จ1และจนจบเทอร์นี้อยู่ดีๆได้ความสามารถบูสต์เกรด2บูสต์ได้นะปีกสีขาวออโต้เมื่ออยู่ดีๆเข้าสู่ช่องเรียกการ์ดถ้าบรรยากาศแข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่าคอสเคาน์เตอร์บัส1ต่อจำนวนเรียกการ์ดเกรดคี่ของเรา3 ใบเลือกยูนิตของเรา1 ใบได้เลือกเรียกการ์ดของเรา1 ใบได้รับพลังเพิ่มขึ้น 5,000 คริติคอลเพิ่มขึ้น1ถ้ามี2 ใบถ้ามี6 ใบก็คือเลือกได้2 ใบจะเลือกใบเดียวกันหรือเลือกคนละใบก็ได้ปีกสีขาวคอนติเนียช่องเรียกการ์ดยูนิตนี้ได้รับ power บวก 10,000 เอฟเฟกต์เกิดแค่ในเทิร์นตัวเองเนาะ
PG เนาะก็เทคเหมือน PG BT ทั่วไปอ่ะถ้าออโต้เมื่อเข้าช่องการเดียนทิ้งการ์ดถ้าในมือเรามีการ์ด2 ใบหรือมากกว่าทิ้งการ์ด1 ใบบนมือเลือกยูนิตของเรา1 ใบไม่ถูกฮิตเนาะปีกสีขาวออโต้เมื่อยูนิตนี้เข้าช่องเรียกการ์ดคอร์บัส1โซบัส1เลือกการ์ดที่มีพลังโจมตี 8,000 จากในดรอปของเรา1 ใบส่งกลับขึ้นมือก็เอาไว้บนนี่ปีกสีดำออโต้เมื่อยูนิตนี้เข้าช่องการเดียนเลือกเรียกการ์ดแถวหลังของคู่แข่ง1 ใบเลสยูนิตนั้นก็คือมันจะดีเลยที่ไอเจอแมกโนเลียที่บอกว่าแถวหลังตีได้ใช้ใบนี้คอลงช่องการเดียนเลสแถวหลังไม่ก็ใบที่พวกบอกทิกเกอร์ใหม่อะไรเงี้ยทิกเกอร์บูทยัสโซแล้วก็เนี่ยคอไปเลสทิกเกอร์เลสก็ได้ที่มีเทคที่มันมีเทคบอกบูทเกิดอ่ะก็เลสไปก็ดีโอ้ทิกเกอร์เนาะเมื่อเช็คได้เอฟเฟกต์เพิ่มเติมตลอดทั้งเกมนี้เรียกการ์ดทั้งหมดของเราในเทิร์นคุณพลังบวก 10,000เหมือนโอเวอร์ของสีม่วงอ่ะแต่บวกเรียแทนบวกทุกใบใบละ 10,000ฮะแล้วก็ทริกเกอร์ก็ทริกเกอร์เนาะก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมันก็คือทริกเกอร์ทริกเกอร์นี่อันนี้ก็จะมานี่เนาะปีกดำชาร์จปีกดำชาร์จตรงนี้เอฟเฟกต์โซชาร์จ3อันนี้เอฟเฟกต์อยู่แล้วที่เป็นปีกสีดำ-5ทั้งหมดตอนนี้เพราะฉะนั้นเอฟเฟกต์นี่1 2 3 4เลือกได้2 ใบเขามีเกียรติได้คู่ลบนี่ตอนนี้จะกลายเป็น0 power กลายเป็น0กลับไปใต้กองก็นี่20,000ตีแล้วก็เนี่ยจบเมื่อตีจบเอาเรียน1 ใบกับขึ้นมือแบบนี้หรือว่าถ้าเลือกจากโซเอาโซ1 ใบกับขึ้นมือเอาไว้นี้เข้าโซจบนี่ก็สำหรับฟิสิกส์อันนี้คอร์เตอร์บัสแฟนเป็นเกรด3คอร์เตอร์บัส1 2 3 4 5 6เลือก2 ใบผมคลิกเพราะฉะนั้นถ้ามีลิกไว้ก็ใช้ได้ก็ได้แต่ว่านี่ที่ใส่มาคอเดี๋ยวไป drop stone เอฟเฟกต์ตัวลงปีกสีขาวเคาน์เตอร์บาสโซบาสอันกับขึ้นมือลงใหม่ครบบวกพาวบวกคิดแล้วก็แวนเราได้คีย์เราคีย์เพราะเป็นปีกขาวปีกขอบวก 10,000ปีกขอบวก 10,000ก็3 สีขาวก็มันก็เล่นประมาณนี้อันนี้ก็อันนี้เป็นนี้เนาะแล้วนะก็ปีกสีขาวโซบัสไรเอฟเฟกต์ตอนไรเก็บบายเพราะฉะนั้นบายใบนี้เอฟเฟกต์ใบนี้ไม่ถูกบายติดทั้ง2 สีเพราะฉะนั้นตอนนี้จะเป็นทั้งสีขาวสีดำเคาน์เตอร์บาสโบกคิตีโนทิกเกอร์
ค่บายก็คือติดเลยถ้าทุกบายตอนไหนก็ได้เกตไหนก็ได้ก็ติดเลยใช่ป่ะบายอยู่แค่ทุกบายจะติด2ติ๊กเลยแล้วก็อีกกรณีหนึ่งเนาะสโลว์ดอยจั่วมีการเข้าช่องแวนบายจั่ว2 สีมันต้องมีไว้แล้วตอนเนี้ยในบายโซนเราจะมี2 ใบเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่เท่าถ้าเป็นอย่างนี้ในเทิร์นต่อไปที่เข้ามาแล้วเราหยิบขึ้นแล้วบายเกียรติไม่เท่ากันนี่คือไม่ติดปีกเกียรติ0เกียรติ1มันเป็นของปีกเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอพวกนี้มาโซ่ที่ท้ายจัวบวกเกตอันนี้จะกลายเป็นเกต1เกต1ก็จะเป็นเลขคีย์กับเลขคีย์ก็จะกลับมาเป็นปีกสีขาวก็จะได้แสงเลยแล้วก็วิธีแก้เนาะแต่ว่าถ้าแก้ไม่ได้ก็ไม่มีปีกแค่นั้นเลยอันนี้ถ้ายังอยู่ในสนามให้บายก็บายได้เรื่อยๆแต่ถ้าจากกองมันก็ต้องรุ้นเอาก็แค่นั้นเนี่ยแล้วก็ตอนนี้เป็นปีกสีดำจะไม่ถูกเลือกเป็นเป้าโจมตีแล้วก็ไม่ถูกเอฟเฟกต์เลือกเนี่ยโอเวอร์ลอดตีไม่ได้ต้องตีแวนการ์ดอย่างเดียวกันเอฟเฟกต์เมื่อเข้าช่องการ์เดียนปีกสีขาวเลสใบนี้เอฟเฟกต์ทำงานตอนบูสต์เลสเทคไม่เกิดแล้วแค่นี้จบที่ไทยเช็คก็น่าจะมีประมาณนี้คร่าวๆเนาะก็น่าจะจบแล้วก็เด็กนี้เป็นเด็กที่ซื้อมาแล้วได้3 เด็กก็เหมือนที่จัดเลดไว้ซื้อเด็กเดียวจัดได้3 ลิตรคือมันเป็นลิตรที่มันเล่นต่างกันหรือจะเล่นเหมือนกันก็ได้ก็ซื้อครั้งเดียวเล่นได้3 เด็กเนาะก็ถ้าไม่ติดเรื่องที่มันต้องไปนั่งเปลี่ยนการ์ดไปมากก็ซื้อครั้งเดียวได้3 เด็กจะมีข้อเสียก็ตรงที่ว่ามันไม่มีเวฟมันแค่นั้นเลยแต่ว่ามันมีคีย์ต้นเกมที่ว่าเริ่มก่อนเริ่มหลังก็เล่นกดเทคได้หมดนี่นะคือที่ดีนี่คือดีมากๆเลยนะก็น่าจะจบแค่นี้ก็น่าจะหมดแล้วตรงทิกเกอร์ตรงนี้จะไปเปลี่ยนเอาอีกทีก็ได้แต่ก็เดี๋ยวใส่เด็กล็อกไว้ให้ก็แค่นี้จบแล้วTwinkle Wings